วัสดีครับพอใช้เขียวจันทร์ครับวันนี้เจอกันอีกแล้วครับกับภารกิจการอยู่บ้านของผมวันนี้ผมพาเพื่อนผมมาจากกรุงเทพครับทั้งพี่รันพี่หน่อยแล้วก็น้องกีตาวันนี้เรามาเที่ยวกันที่ทะเลน้อยครับทะเลน้อยเป็นแหล่งนกน้ำที่ใหญ่ที่สุดนะครับมาพัทลุงครั้งใดต้องมาเที่ยวที่ทะเลน้อยครับเราไปชมกันเลยนะครับทั้งทุ่งดอกบัวแดงทุ่งดอกบัวขาวควายน้ำแล้วก็ทะเลสาบสงขลารวมถึงสะพานยาวเอกชัยด้วยไปชมบรรยากาศนั้นกันเลยครับ It's DJ. You can get some. สนุกมาก ชอบไหมคะ อยากมาตั้งนานแล้ววันนี้ได้มาสมใจ ธรรมชาติสวยงามมาก สวยงามมากครับทำให้เราสงบมันมองออกไปกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาทำให้เราสงบเรานิ่งขึ้นเยอะเลยสบายใจมาก ก็เชิญชวนให้ผีเขาป้าพวกมาเที่ยวเลยน้อยกันไปเยอะ เนาะถ้าเกิดเรามีโอกาสได้มาพัทลุงกันนะครับก็คงพลาดไม่ได้กับการมาท่องเที่ยวทะเลน้อย และที่สำคัญพลาดไม่ได้ที่จะต้องเช่าเรือเพื่อล่องเรือไปนอกจากการสร้างงานสร้างอาชีพแล้วเราก็จะได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศของทะเลน้อย ซึ่งมันดีมากๆเลยนะครับไปได้มาเที่ยวทะเลน้อยกัน